ครับวันนี้มาชม460ครับมันลอกหน้าดินครับเป็นช่วงล่างของ200ครับดินค่อนข้างแข็งนะครับอันนี้เป็นลอกหน้าดินครับเรื่อยๆครับไม่ใช่เร็วๆครับคันนี้ DC 160 LC ของค่ายของโคมัตสึ
เป็นช่วงล่างของ200ครับเป็นของ200แต่เครื่องยนต์ก็จะเป็นบล็อกของ160ครับเกียร์ลิงครับเกียร์ตักฟันที่3นะครับฟันแหลมฟันใช้สำหรับแจกแข็งครับกล้องตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับถ่ายกล้อง2 ตัวถ่ายจานแมนอยู่ตรงนู้นนะครับนี่บอลง่ายกุ๊บเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายที่ชัดๆครับมุมนี้ครับเปลี่ยนมุมดูมาได้
ส่กี่ตักเข้านี่ห้าหรือ6 ตัก นับเบิ้งได้ด้วยล่ะ ตักแรกครับนี่ เลยครับอันนี้น่าจะมีเยอะครับผม ปลาครับเข้ากันปลาตักแล้วครับ ปลาตายไปหมดแล้วครับ เสียจุดเยอะสงสัย 2 ตักครับ รถวิ่ง4 คันนะ เจ้าหน้าที่อะ โดนนั้นเขายุดแล้วแบบใช่ดูนะ ฟันปีศาจว่าขึ้น 3 ลักเลยเดี๋ยวกระบะใหญ่ครับวันก็เริ่มหมดแล้วครับนะครับ 6 ตัก6 ตัก เปลี่ยนสาม สงสัยจะเป็นงานเหมา ทีมงานพี่โน่ครับมาแล้วครับ ขายชมแบบจูเจวิ่ง4 คันครับมีอาการโหลดรถน่าจะไหล จัดไปเลยป๋าจัดเองน่าจะเอา120นะรุดหัวลงนี่ก็ทะลุแล้ว มีแต่ผู้เฒ่าครับได้เนาะวัยรุ่นก็ไม่คือขับรถว่ะจริง วัยรุ่นแต่ก่อนนี่จะวัยรุ่น
คันนี่ใช่หน่อย มาอะไรครับนี่เขามาคุมงาน เอาอันนี้เลยได้แต่กระผมอยู่ที่ ยูผูมาผู นี่ไง ข้างผูเห็น เที่ยวหาใครเห็นจะใช่นั่งนี่แน่ บอกเขาเลย เห็นคนมันมา บอกเขาเลย แล้วมันเหมือนกันเลยเอาไปให้ใครแน่ บอกที่ถูกรู้ มาเซลล์นี่ดังมาเลยเลิกเงินกระจาย ล้อลง30 เซนหนึ่งกระเบื้องนั่น ทรวัตนี่เหรอเนาะ อืม จุกตาหาตาหน้า ตะนานอันนี้